หาแม่โบไปเต้นอะไรเนี่ยมาเที่ยวภูเรือค่ะใบบัวนอนหลับบัวนอนหลับไม่ได้อุ้มเอาค่ะเร็วพายขึ้นรถสองแถวไปเที่ยวยอดภูเรือกันเร็วรถแล้วขึ้นรถแล้วลูกตื่นแล้วโอ้ยบัวตื่นแล้วกอดกันไว้อยู่ค่ะบัวตื่นแล้วใหญ่มากคือว่าไม่เคยนั่งเลยรถพ่อกับแม่ไปไหนจอดไว้แล้วค่ะลูกรถจอดไว้แล้วจอดน้องแม่ก็ถือบัวมาเลยเลยหนูก็หลับถึงแล้วไปบัวถึงยอดภูเรือแล้วค่ะนี่ไปบัวลงมาแล้วแค่พาไปทุจ้าพาก่อนเนาะโอ้ใบบัวกำลังจะพาใบบัวไปไหว้พระค่ะไปไหว้พระอีกก่อนนะอยู่บนยอดภูเรือมีพระด้วยนะลูกยังไม่ถึงบัวลองใส่แล้วลูกยังไม่ได้ซื้อเลยอ่ะยังไม่ได้ซื้อเลยใส่ของเขาแล้วเอ้ยแม่จ่ายเงินให้ก่อนหาแม่เร็วเอ้าลองใส่เร็วมันลองใส่ไม่ได้ลองใส่ไม่ได้ลูกให้แม่จ่ายเงินก่อนไปพอแล้วหาแม่เร็วอะไรเข้าใจหนูหนูจะเสื้อตัวไหนบอกพ่อก่อนหนูจะเสื้อตัวไหนตัวไหนโอ้เหรอให้แม่ร้องให้หน่อยมองของเขาอีกแล้วใส่หมวกกบของเขาอีกแล้วแม่ยังไม่ซื้อเลยมาลองของเขาเฉยเลยไม่มีเพลงก็เต้นอีกแล้วเอาให้แม่ร้องให้สิหมวกสีอะไรหมวกสีอะไรชอบเหรอลูกเอานี่เหรอกบใบบัวไหนอะกบใบบัวกบใบบัวกระโดดยังไงอะกบใบบัวเหรอโอ้ยยุ่งยากครับเสียสิทีมเขาไอ้นี่โอ้ยดูโอ้ทีมผมมีได้หมวกแล้วกลับบ้านก่อนนะ
Wow.